สวัสดีครับอยู่กับผมเชลเล็กวันนี้ก็จะมาแชร์บิลไกด์วิสาทที่เล่นอยู่ในช่วงนี้เป็นบิลคาถา2 มือนะครับรับอาวุธเนี่ยจะใช้เป็นเจมินายแต่บางทีก็สลับกันบ้างกับ Ember Frame นะครับ Ember Frame เนี่ยข้อเสียเลยคือเนื่องจากมันบูสต์สกิลไฟใช่ไหมตรงนี้ 8% กับ 6% 14% แล้วพอเราไปเจอทีมที่มีพาสนาหรือมีการ์ดกันไฟเยอะๆเนี่ยดาเมจธาตุอื่นมันก็เบาลงไปเยอะมากๆแต่เจ้าเจมินายเนี่ยถึงแม้ว่าจะแรงเฉพาะในช่วงเวลาของเตอร์ต้าอย่างเดียวหมายถึงพีคดาเมจนะจะแรงในช่วงของตอนที่กดเตอร์ต้าเวอร์เทคแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคาถาเนี้ยทุกๆครั้งที่ตีศัตรูที่ใส่เสื้ออะไรก็ตามแต่จะบวก 10% แทบจะตลอดเวลาเลยอย่างผมตีตัวละครที่ใช้เสื้อแองเนี้ยดาเมจจากลบ25%ก็จะเป็น5%ซึ่งทำให้ค่าเฉลี่ยของดาเมจเนี่ยขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะไปแรงอีกทีในช่วงของตอนที่กดเตอร์ต้าวอร์เทคนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะส่วนชุดที่ใช้ก็จะเป็น Power of Dawn นะครับสเตตที่อัพก็จะประมาณนี้นะครับเพราะแมวตัวละครนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ M Damage ที่ได้อยู่ในปัจจุบันก็ประมาณนี้กับ Ignore M Damage ก็ประมาณ700กว่านะครับ M Max Tag ก็ 9,000 กว่าในส่วนของ Off Mail ที่ใช้นะครับก็จะพยายามตอนนี้ก็เปลี่ยนมาจากใช้จอเกาะ3ช่องก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Wisdom แล้วก็ Ignore M Depth ติดมานิดหน่อยนะครับถ้าได้2อันก็จะดีกว่านี้แหละแต่ว่าหาได้แค่นี้อาวุธเวล45แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เมจิก7เลยยังอยู่ที่เมจิก5อยู่เลยส่วนอื่นก็ประมาณนี้นะครับมีหลังเนี่ยโชคดีได้เจาะเกาะ2ช่องแล้วก็วิดดอม7คนนกในส่วนของนกแดงเนี่ยเนื่องจากเราใช้คาถามือเดียวแล้วทำให้พลังป้องกันมันหายเยอะก็จะเปลี่ยนจากกอรี่เป็นอันนี้เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเป็นสไนนะครับก็เลยใช้ขนนกเด็กไว้ก่อนยิงก็จะเปลี่ยนจากขนนกเด็กเนี่ยไปใส่ขนนกจัดติดสีขาวเพื่อเอาเดฟมานิดหน่อยนะครับก็จะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันประมาณนี้ครับในส่วนของขนนกส่วนเรื่องสกิลก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นนะครับประมาณนี้อันนี้จะเป็นบิลที่ใช้ในวิกฤตนะครับก็คือกิจกรรม GL ล่าสุดก็เลยไม่ได้อัพเจ้าลบพื้นตรงนี้แต่ถ้าเป็นอย่างกิจ WOE หรือว่า Dimension Deal เนี่ยยังจำเป็นต้องอัพอยู่นะครับในส่วนของที่ลบพื้นลบแลนต่างๆในสกิลออโต้ก็จะใส่สกิลอย่าง Energy Code ไว้นะครับเพราะว่ามันลดไฟนอลดาเมจนะในส่วนของตรงนี้ความเสียหายที่ได้รับลดลงเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้เรายืนได้ดีขึ้นนะครับก็ใส่ขุดไว้กัด1นี่ก็เอาไว้ใช้ CC ศัตรูนะครับเวลาที่เราวิ่งเพราะว่า Storm Guard Level 1เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการไล่น้อยกว่านะ 0.32 แล้วก็โอกาสในการติดฟีดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 54%นะครับแต่ว่าถ้าเล่นเป็นกัด10เนี่ยโอกาสจะเหลือแค่0ฉะนั้นจริงๆก็เอาไว้เพียงแค่ทำการ CC เท่านั้นสำหรับสกิล Storm Guard ผมจะลองเอาไปตีให้ดูนะครับว่าถ้าใช้บิลคาถาเนี้ยดาเมจจะแตกต่างจาก Ember Frame มากไหมแต่ในส่วนของคาถาเนเธอร์ฟอร์สเนี่ยเอาตรงๆตอนนี้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าพวกตัวกายภาพเนี่ยแรงจนเกินคำบรรยายไปแล้วครับณปัจจุบันก็เลยต้องติดป้องกันไว้นิดหน่อยเพราะทุกวันนี้เองก็ยังโดนวันฮิตอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะเริ่มทดสอบให้ดูนะครับจากคาถานายก่อนตอนนี้ค่าต้านทานไฟของตัวละครเล็กจะอยู่ที่48หน่วยนะครับเดี๋ยวจะลองตีให้ดูจะนับตอนที่มันประมาณนี้แล้วกันนะครับ9,001 ถึง 9,500 นะตี 9,001 ถึง 9,900 แล้วกันนะครับรวมบัฟของชุดด้วยมีขึ้นเป็น 1,100 แบบยังไม่กดเตอร์ต้านะครับ 9,001 บวก 1,100 หาร 2 นะครับจะอยู่ประมาณ 9,600 นะดาเมจโดยเฉลี่ยนะครับแบบไม่กดเตอร์ต้าผมจดเป็นค่ากลางๆไว้นะเดี๋ยวมารอดูตอนที่กดเตอร์ต้า 19,000 17,000 12,000 ดาเมจเนี่ยโดดจาก 9,000 กว่าขึ้นไป 12,000 เลยนะฮะเยอะมากเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่ง17,000 121 1,500 1,110ประมาณ 11,000
บวก12,000ก็ประมาณ 11,500 นะครับต่อลูกของเมเทโอนะอันนี้เป็นสกิลไฟแต่ถ้าเป็นสกิลอื่นๆอีกตอมกัสประมาณ 91,000พอกดอันนี้เยอะมากขึ้นไปเยอะมากเดี๋ยวลองอีกรอบลอง2สกิลนี้100,000อยู่ที่ดวงด้วยนะครับว่าจะติดสกิลดับเบิลดาเมจหรือเปล่านี่เป็นตัวละครที่ปั๊มธาตุไฟไปค่อนข้างเยอะนะครับก็ประมาณ 40-50 หน่วยเดี๋ยวลองดูคาถาที่เพิ่มดาเมจธาตุไฟมาแล้วจะเป็นยังไงรอบนี้จะเป็นในส่วนของคาถา Ember Flame นะครับค่าเฉลี่ยก็สูงกว่าเมื่อกี้นะ16,909ส่วนดาเมจเผาเบามากเลยนะครับแค่ 3,000 กว่า 3,002 ฮิตก็นับเป็นประมาณเท่าไหร่ดี10,000ให้แรงๆเลย10,000 9,900 12,600 17,000 19,000 9,900 ถึง 19,000 ตอนติดชุดก็ลงไป 9,900 นะครับดาเมจเดี๋ยวลองมากดเตอร์ต้าวอร์เทคดูบ้างนะว่าดาเมจจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็ถ้าเป็นดาเมจที่ยังไม่ได้ชนะธาตุเนี่ยก็ไม่เพิ่มเลยนะครับอยู่ค่าเฉลี่ยเหมือนเดิม 18,000 ไม่ขึ้น 11,000 แต่ในส่วนของคาถาเจมินายเนี่ยพอกดเตอร์ต้าวอร์เทคดาเมจเราจะพุ่งขึ้นไปเยอะมากแต่พอเป็นธาตุอื่นๆในส่วนของคาถา Ember Flame เดี๋ยวลองดูตอมกัด101,000ตอมกัดก็อยู่ประมาณ 800,000 ถึง80,000 ถึงแสนนะครับสกิลดินเนี่ยดาเมจยิ่งเบาลงไปอีกแต่พอชนะธาตุขึ้นมาก็แสนกว่าเหมือนกันโอเคเท่าที่ไปลองมานะครับอาวุธของ Ember Flame เนี่ยถ้าเจอคนปั๊มธาตุไฟมาเยอะๆอย่างเช่นการใส่การ์ดหัวกันไฟการใส่การ์ดผ้าคลุมกันไฟดาเมจแบบไม่กดเตอร์ต้าเนี่ยก็จะแรงกว่าคาถาของเจมินายอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับจาก 9,600 ขึ้นมาประมาณ 1,400 ประมาณนี้ค่าเฉลี่ยนะแต่ตอนที่กดเตอร์ต้าเนี่ยดาเมจของคาถาเจมินายเนี่ยจะดีขึ้นไปถึง 11,500 ซึ่งคาถาเจมินายเนี่ยมันไม่ได้เอฟเฟกต์แค่สกิลเมเทโออย่างเดียวนะครับมันเอฟเฟกต์ทุกสกิลของเราเลยก็ไปคุณประโยชน์มันก็แตกต่างกันไปนะครับเจมินายก็เหมือนเป็นคาถาที่คาถาเบิร์สแล้วกันเพราะว่ากดเตอร์ต้า1 ครั้งเนี่ยดาเมจเอาพุทที่ได้ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าส่วนของ Ember Flame อยู่อย่างถ้าคุณใช้ Ember Flame ก็เหมือนจะโดนโฟกัสให้ใช้ไฟไปโดยปริยายแล้วก็คนใช้คาถาไฟเนี่ยไม่ใช่สิคนที่ใช้ป้องกันธาตุไฟเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเจอเสื้ออย่างภาชนะเข้าไปเนี่ยคาถานี้แทบจะหมดประโยชน์ไปเลยนะครับว่าธาตุอื่นดาเมจถ้าที่ลองมาเนี่ยธาตุอื่นๆเนี่ยดาเมจจะอยู่ที่ประมาณเปอร์เซ็นต์ที่เบากว่าในตัวของส่วนเจมินายนะครับค่าเฉลี่ยนะประมาณการนะผมก็ไม่ได้ดูละเอียดแต่ธาตุอื่นอย่างน้ำหรือว่าดินเนี่ยจะเบากว่าคาถาเจมินายอยู่ประมาณ 10% นะครับของทางฝั่งเจมินายจะอยู่ที่คิดละประมาณ 8,000 กว่าแบบบิวกันไฟนะกิลดินเองก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 ครับต่อฮิตบิวนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นขนาดนั้นนะครับถ้าตัวซัพพอร์ตเนี่ยไม่ได้เดินตามเราตลอดเวลาเพราะว่าถ้าทุกคนมีโอกาสได้เห็นคลิป Dimension Deal ของผมเนี่ยทุกๆครั้งที่เล่นเนี่ยแทบจะโดนเข้าถึงตัวแล้วก็ตายเลยหรือแม้แต่บางทีเนี่ยโดนสไนแค่กดแท็บมาโดนแค่นี้ก็ตายแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นบิวที่แรงจริงแต่ว่าก็บางจริงด้วยเหมือนกันนะครับยิ่งไนท์ตอนนี้ถึกมากมีทั้งบล็อกเวทบล็อกกายวะบล็อกกายภาพยิ่งทำให้ดาเมจหายไปเยอะมากๆนะครับสำหรับวิสาทก็เลยเปลี่ยนจากพวกขนนกอินเป็นขนนกเดฟแทนซึ่งทุกคนน่าจะเริ่มเพิ่มเดฟกันแล้วหรอมั้งแต่ว่าตอนนี้เดฟยิ่งไร้ค่ามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าสกิลออร่าเบทของไนท์เนี่ยแทบจะเจาะเกาะ 100% เลยเปลี่ยนไปใช้ขนดำก็ยังถึกบันไลนะครับและดาเมจก็แรงบันไลเหมือนกันสำหรับไนท์ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตไปเปลี่ยนสไนเพื่อเตรียมตัวไปลงดานต่อแล้วไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า Enjoy ครับผมส่วนเรื่องประดับใช้อันนี้บูวิงเพราะว่าดิมมี่
ไม่มี2รูนะครับแล้วก็เจ้าของ ID ยังไม่ได้ซื้อนะก็ใส่บูวิงเพื่อเอาสล็อตในการใส่การ์ดไว้ก่อนการ์ดยังคงเป็นเหมือนเกือบเหมือนเดิมนะครับใส่เพนเพื่อป้องกันการขัดนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันบางมากโดนตีนิดเดียวก็เลือดก็เกิน 20% ของแบล็คเฮดพีแล้วทำให้มันหล่นง่ายมากๆการ์ดอื่นก็จะเป็นเพิ่ม M Damage แล้วก็การ์ดประจำนะครับ Marine Sphere เพื่อทำให้ได้สกิล Damage ธาตุไฟ 20% ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้ใช้ Dark Lord นะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสมากเกินไปแล้วฮิตก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับตัวละครนี้นะครับแล้วมันคูลดาวน์นานถ้ามันเกิดไปติดในตอนที่จังหวะต้องการจริงๆถ้าติดคูลดาวน์เนี่ยก็ส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้มนะครับก็เลยไม่ได้ใช้นะยังไม่ได้ทดสอบเลยเหมือนกันประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้แหละไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่าไปแล้วครับเป็นอาชีพกันดีกว่าสวัสดีครับ